แต่เรื่องเช้านี้มีแต่เรื่องข่าวเช้าแล้วก็เมามันข่าวใหญ่แล้วก็เรื่องใหญ่เรื่องเด่นเป็นกระแสออนแอร์เร็วได้ทันใจอัปเดตทันสมัยกว่าใครทุกเรื่องราวติดตามข่าวสารในทุกเช้าเช้านี้มีแต่เรื่องเช้านี้มีแต่เรื่องเช้านี้มีแต่เรื่อง นี่เจ๊ว่ามันยังไม่พอนะเนี่ยเดี๋ยวต้องไปหามาเพิ่มอีกนี่ทำมาใหม่เลยนะลงทุนมาใหม่แล้วเนี่ย โหเจ๊นี่ยังไม่พออีกเหรอเนี่ยผมว่ามันเยอะแล้วนะเนี่ยเจ๊ มันน้อยไปหน่อย นี่งานวัดทั้งทีนะ ขายเช้าเสร็จก็ต้องมาขายกลางคืนต่อ คนเยอะๆอย่างเงี้ยนาทีทองรีบทำ โอ้ขยันไปไหนเนี่ยเจ๊ฮะ นี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ้าวสวัสดีคุณมาร์ท มาขอความช่วยเหลือหน่อยครับ มีเรื่องอะไรครูมาร์ชมา ก็เปิดว่าวันนี้ที่วัดมีงานครับ ก็เลยจะมาขอความช่วยเหลือ อย่าบอกนะว่าจะมาขายกาแฟแข่งกับเจ๊ โอ้โหเจ๊ใครจะไปขายกาแฟแข่งกับเจ๊แต่จะมาขอคำปรึกษาเจ๊นี่แหละนะครับว่าอยากจะจัดกิจกรรมให้เด็กๆเนี่ยเขาร่วมกันทำเพื่อหาเงินไปสมทบทุนช่วยเหลือโรงเรียนที่ด้อยโอกาสนะครับ เฮ้ยดีเลยครับ เรื่องดีๆแบบนี้ผมช่วยเต็มที่เลย อ่ะมีอะไรให้เจ๊ช่วยเหรอว่ามาเซ ก็เห็นเจ๊กุ๊กอะแต่งตัวดีแต่งตัวสวยอะไรเงี้ยก็คิดว่าจะมาขอคำปรึกษาเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมทำฉาก แต่เผอิญว่าเรื่องที่เด็กจะทำมันเป็นเกี่ยวกับนิทานเป็นละครเงี้ยครับก็เลยอยากจะประหยัดเงินไม่อยากเสียค่าทำฉากไม่อยากเสียค่าเสื้อผ้าก็เลยจะมาปรึกษาหน่อย ไม่ยากเลย ครับ เดี๋ยวเจ๊บอกให้เจ๊มีคนรู้จักอยู่น่าจะช่วยเราได้นะเรื่องเนี้ยฮัลโหลโอ้คุณบิ๊กเหรอนี่มาที่ตลาดเจ๊หน่อยสิเจ๊มีเรื่องไหว้วานมาเลยนะออกมาเลยนะจ้ะเจอกันจ้ะ เฮ้ยใครอะเจ๊ ไม่บอกก็รู้เด็โอ้โห แต่ที่รู้คือคนนี้มีทุกอย่างไว้ใจได้ ระหว่างรอขอเมาส์ก่อนเมื่อวานฝนตกหนักมากเลยนี่ใครเจอน้ำท่วมบ้างร้านเจ๊เนี่ยแทบไม่รอดเลยนะ โหเมื่อวานไปแถวทาวน์อินทาวน์น้ำท่วมหนักมากเลยเจ๊ ฝนเนี่ยตกลงมาตั้งแต่บ่ายนะยันค่ำก็ยังไม่เลิกนี่เจ๊เลยเข้าไปดูในเว็บไซต์เขาบอกว่าสูงสุดเนี่ยอยู่ที่เขตดินแดงจ้า37มิลลิเมตรแล้วก็อิทธิพลเนี่ยมันมาจากมรสุมตอนนี้เนี่ยมันมีพายุที่มียศมีชื่อเสียงเนี่ยอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกชื่อเสียงเรียงนามของมันก็คือจ่ามี โอ้โห จ่ามี จากมังคุดมาเป็นจ่ามี แต่ว่ารุนแรงไม่แพ้มังคุดเลยนะ เหรอ เขาบอกว่าจะขึ้นไต้หวันช่วงประมาณสักวันที่ 28 ถึง 30 กันยายน ระหว่างนี้เนี่ยบ้านเราฝนตกต่อเนื่องยาวไปเลย วันนี้วันที่เท่าไหร่ดูสิ วันนี้วันที่ 24 25 26 เนี่ยจะเป็นช่วงฝนตก แต่ 27 28 29 เรียกว่าตกหนักเลยดีกว่า โอ้โหนี่ขนาดตกเมื่อวานน้ำยังท่วมตั้งหลายจุดนะเจ๊ ใช่ อินธรรมระจตุจักรรามคำแหงลาดพร้าวหลายที่เลย อย่าเรียกว่าน้ำท่วม เขาเรียกว่าน้ำขังรอการระบาย จ้า ตลาดเราในตัวดีแหละ ขยะไงพอเก็บไม่ดีปุ๊บ พอน้ำมันปาปุ๊บ มันก็มาขวางตรงท่อแทนที่น้ำมันจะไหลลงไปมันก็ไหลไม่ได้ถุงพลาสติกทั้งนั้น เจ๊เนี่ยเมื่อวานต้องมานั่งตากฝนเก็บถุงขยะเนี่ย โอ้โหนี่ถ้าเกิดรู้ว่าเจ๊ทำอย่างนี้ผมจะนัดถ่ายคลิปโชว์คนดีศรีอยุธยาเลยนะ คนดีตลาดน้อยใส่มากันที่เรื่องต่อไปบ้างดีกว่า เรื่องเนี้ยจะมาฝากคุณแชมป์ด้วย เรื่องอะไรเรื่องอะไร ให้เตือนคนที่อยู่ในบ้านพักอะไรอย่างเงี้ยล็อกประตูห้องให้ดี ทำไมหรอ เพราะล่าสุดเนี่ยนะครับเมื่อวานเนี่ยเขามีการจับบังฮิมได้แล้ว บางทีเป็นใครอะ บังฮิมก็คือคนร้ายคนหนึ่งเนี่ยแหละที่ก่อความเสียหาย โอ้ ก็คือเขาลอบเข้าไปในหอพักหนึ่งเอางี้เล่าทีละลำดับขั้นตอนเลยดีกว่า มา เขานัดเพื่อนของเขาไว้คนหนึ่งเป็นสาวประเภท2 แถวไหน แล้วพอแถวมอเกษตร พอไปถึงปุ๊บเนี่ยก็เปิดว่าเพื่อนสาวยังไม่มา แทนที่เพื่อนสาวไม่มาก็น่าจะรออยู่ที่ล็อบบี้ใช่ไหมทำยังไงรู้ไหม เห็นว่าหอพักมันเปลี่ยวไม่มีกล้องวงจรปิด ตัดสินใจเดินทุกชั้นตั้งแต่ชั้น 1 ยันชั้น 4 ระหว่างเดินไปเอามือก็ค่อยเปิดประตูเดาเอาสุ่มไงสุ่มไหนห้องไหนล็อกห้องไหนไม่ล็อกเผอิญไปเจอผู้หญิงอยู่ห้องหนึ่งไม่ล็อกประตูหน้าห้อง ก็เลยค่อยๆเปิดลูกบิด แล้วเข้าไปนั่งรอแบบกะเซอร์ไพรส์อะ ว้าย แล้วพอรู้ว่าผู้หญิงคนนั้นอาบน้ำอยู่ไงเพราะผู้หญิงคนนั้นเปิดประตูออกมาปุ๊บเห็นผู้ชายก็ตกใจไหม ตกใจ ใช้กำลังเลยปิดปากข่มขืนจนสำเร็จความใคร่คราวนั้นไม่พอไม่จบแค่นั้น เอามือถือแล้วก็ขโมยพระเครื่องไปอีก5 องค์
โอ้โหข่มขืนเขาแล้วก็ขโมยของเขาอีก แสดงว่าผู้หญิงคนนี้มีสมบัติเยอะอยู่ทีเดียวนะ อ๋อ คราวนี้ น่าสงสาร ผู้เสียหายเนี่ยก็ไปแจ้งความกับตำรวจ ตำรวจก็รู้แหล่งรู้เบาะแสรู้ข้อมูล ก็เลยตามจับได้แถวหน้ามอเกษตรนั่นแหละ เพราะว่าเจ๊เนี่ยล็อกห้องอย่างดีนี่เองเจ๊ก็เลยยังเป็นโสดจนถึงทุกวันนี้ เฮ้ย แล้ว ล็อกกันดีแล้ว ล็อก เจ๊ ดีแล้ว โอ้สังคมสมัยนี้น่ากลัวจริงๆ แต่ล่าสุดนี่เขามีเทคโนโลยีใหม่ มาช่วยป้องกันช่วยได้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่อันนี้ใหม่ล่าสุดเลย ป้องกันอะไร เพิ่งโพสต์ในโลกโซเชียลเมื่อวัน2 วันก่อน ป้องกันการถูกกระทำชำเราหรือว่าถูกข่มขืน ดี เป็นแม่กุญแจล็อกไว้ที่กางเกงได้เลย แล้วแม่กุญแจเนี้ยจะปลดล็อกได้อะต้องใช้ลายนิ้วมือนะสำหรับ เหรอ ผู้ที่ลงรหัสไว้เท่านั้น ไม่งั้นเนี่ยไม่สามารถปลดล็อกได้นี่ดูตามภาพล็อกไว้เลย เท่านี้ก็ถอดกางเกงไม่ได้แล้วเห็นไหม เหรอ ล็อกหูกางเกงดื้อๆอย่างนี้เลยเหรอ ใช่แต่เขาบอกว่าเฮ้ยอันนี้อาจจะป้องกันได้แต่ถ้าเกิดสมมติว่าคนร้ายตัดกางเกงนี่อันเนี้ยอาจจะช่วยไม่ได้แต่ก็ ทางแก้แล้วคุณจำ เออ ไม่เอากันไกรตัดหูกางเกงขาดในไปละจ้า อันนี้เขาเป็นสีสันนะช่วงนี้เขามาให้ดูกัน แต่ว่าทางที่ดีนะถ้าอยู่บ้านนะต้องล็อกบ้านล็อกหน้าต่างให้ดี ใช่ ไม่ใช่ว่าไม่อยู่แล้วค่อยล็อกไอตอนอยู่ก็ต้องล็อก นี่ เพื่อความปลอดภัย นี่อีกข่าวหนึ่ง เออ เวลาปกติเวลาซื้อของหรือทำธุรกรรมอะไรอย่างเงี้ยฮะเสียงอะไรอ่ะ ฮะเอ้าเสียงอะไรอ่ะตายซะเถอะเฮ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ย เจ้าข้าพ่อข้าตายซะเถอะเฮ้ย ยังไงตายหมดเก็บผ้าที่ตากไว้ที่ระเบียงด้วย โอ้ยเช้านี้มีแต่เรื่อง พิเศษเฉพาะแฟนๆ รายการเช้านี้มีแต่เรื่อง เพียงร่วมสนุกง่ายๆกับเราโดยอินบ็อกซ์มาที่ Facebook เช้านี้มีแต่เรื่อง เฉพาะ 2 ท่านแรกเท่านั้น รับไปเลยเสื้อยืดสุดเท่จากร้าน 8080 คาเฟ่จำนวน 2 รางวัล รางวัลละ 1 ตัว เช้านี้มีแต่เรื่องเช้านี้มีแต่เรื่องมีแต่เรื่องเช้านี้มีแต่เรื่อง ไวตามิลทูโกง่ายดื่มได้ทุกที่ทุกเวลา ไวตามิลทูโก ตายหรือยังเนี่ย ข้าปาก เดี๋ยวเจ๊เดี๋ยวไม่ได้เหมือนเล ใจ ย เย็น ตายหรือยังตายหรือยัง ยังข้าฝากดูแลหมาของข้าด้วย หมาของข้ามันไม่กินอาหารเม็ดมันกินอาหารสด พยายามเอาข้าวบดกระตับ แต่ว่าอย่าไปซื้อพวกตับปิ้งมาให้มันกิน มันไม่ชอบกินตับปิ้ง แต่ถ้าเกิดเป็นตับปิ้งที่ใส่แล้วเซ็กซี่อะมันใส่ได้ ไอ้บ้า จะปี บ้าอยู่นั่นแหละนางเดียหรือไงตายยากแล้ว เดี๋ยวคัดเจ๊อะไรเนี่ยมาขัดอะไรของหนูเล่นกัน ก็ อบ ยู่ ทมั เนี่ น ย ยาวไปไอ้นี่ก็ไม่เหมือนน่ะ โอ้โห ไม่เหมือนสักอย่าง ใช่อะไรไม่ได้เลือกเลย โอ้ยไปว่านาทีตายไม่ตายทีนั่งลงเหนื่อย ฮ้ เหนื่อย เจ๊ละครมันก็ต้องฝากความในใจดิแต่อันเนี้ยผมชอบนะมันตลกมากเลย นะคะ ว่าแต่นี่สรุปที่เจ๊โทรเนี่ยโทรเรียกหนูเล็กมาช่วยเนี่ยเหรอ โอ้โหโทรตามมันเนี่ยนะไม่ได้เรื่องหรอกเนี่ยทำมาแต่เรื่องไร้สาระ หนูไม่ได้เรื่องไง เมื่อกี้หนูเล่นดีไหมนี่ชุดครบสตูมตีเต็มเลย แล้วมีมีดาบหนูเล่นด้วยนะ นี่มาจากขั้วโลกหรือไงนะ แน่นอน หมีขั้วโลกหรือไง ละครที่โรงเรียนเป็นละครภาษาอังกฤษ แล้วไม่บอกตั้งแต่แรกพูดไม่เป็นงั้นไม่เล่นละค่ะ โอ้ บอกแล้วว่าพึ่งพามันนะไม่ได้หรอก อ้าว ต้องคนของเจ๊ดีกว่าได้กว่าบอกเลยคนนี้เวิร์กมาก นี่โทรตามจะมาถึงหรือยังเนี่ย ตาม เจ๊ แล้วเนี่ยเขาส่งข้อความมาแล้วว่ากำลังมาเขาเป็นนักพากย์เสียงนะ ไม่ใช่พากย์เสียงคนด้วยพากย์เสียงของ ฮะภาคเสียงของ สวัสดีครับ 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 นั่งครับ นี่ เอามา รู้จักกันตั้งแต่มาอยู่เมงจ่ายนู่นเอง ครับ อยู่เมงจ่ายเปล่าใช่ไหม อยู่ครับอยู่ แถวทางนั้นใช่ไหม ใช่ แนะนำตัวเองเลยว่าเราเป็นใครจะได้รู้ว่าเจ๊กว้างขวาง ก็ชื่อบิ๊กนะครับ ครับ สุภวิทย์พวิจิตรครับ เป็นโฟลีอาร์ติสครับ โฟลี่อาร์ติสคืออะไรอะครับผม เป็นคนทำเสียงในภาพยนตร์อย่างเวลาที่แบบตัวละครทำแก้ววาง หรือเป็นเสียงดาบอย่างที่เมื่อกี้เจ๊กุ๊ก โอ้โห ทำ เมื่อกี้เจ๊ทำไม่ค่อยเหมื เฮ้ย อนเล โช ย ว์ อะ โชว์ตัวอย่างเลยสักนิดนึงได้ไหม ได้เลยครับผมมีของมาด้วย กระเป๋าใหญ่เบิ่มเทิม อย่างเมื่อกี้เสียงดาบอะเขาไม่ได้ทำกันอย่างนี้เหรอโหเจ๊อุตส่าห์ไปฝึกวิชามานะเนี่ย เฮ้ยมันก็คล้ายๆแล้วนะ แต่อันเนี้ยเขาคงทำได้เหมือนจริง ๆ เลยไง อ๋อเหรอ ไหนให้คุณบิ๊กลองโชว์สักเสียงหนึ่งก่อนสิ เสียงในฟิล์ม อ่ะ เฮ้ยสับหมูเหรอคะ ครับ เนี่ยฮะอย่างเสียงดาบในชีวิตจริงก็เป็น เออ
เฮ้ย โอ้โห เจ๊มาเกียงเจ๊เมื่อกี้ โอ้กระป๋องกระแป้ง เกือบได้เฮ้ยเหมือนครับ โอ้ นี่เหรอที่เขาเรียกว่าโฟลี่อาร์ติสใช่ไหม ใช่ครับ ถามจริงอันนี้มันคือเสียงสำหรับในภาพยนตร์ ครับ แล้วเหมือนกันในละครทีวีไหม ไม่มันต่างกันอยู่นิดหน่อยครับ ยังไงฮะ คือบางทีละครเวทีของบ้านเราเขาจะไม่ค่อยทำเสียงโฟลี่เท่าไหร่เพราะว่าเขาโปรดักชันเขาขั้นตอนจะสั้นอะไรเงี้ย เว คือถ้าเพิ่ม ทีวีวิทยุภาพยนตร์แต่ละอันเนี่ยเสียงประกอบไม่เหมือนกันเลยใช่ไหม ไม่เหมือนกันครับ เฮ้ยแล้วอันเนี้ยมันต้องร่ำเรียนมาจากไหนอะคุณบิ๊ก ก็ส่วนตัวผมจริง ๆ มันไปฝึกแล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ได้ แต่ของตัวผมเนี่ยผมเรียนภาพยนตร์มาอยู่แล้วก็จะเรียนเบื้องต้นอะไรพวกนี้มานิดหน่อยแล้วผมก็ไปต่อยอด มันมีในหลักสูตรด้วยเหรอ เป็นเบื้องต้นเฉยๆครับเป็นทฤษฎี คือมันก็ต้องอาศัยจินตนาการเหมือนกันนะ เพราะคุณบิ๊กเนี่ยใส่เสียงแม้กระทั่งเสียงเดิน หรือเสียงเลี้ยวพวงมาลัยรถอย่างนี้ก็ต้องใส่ใช่ไหม ใช่ครับก็เสียงจับพวงมาลัย คือที่เราได้ยินในหนังเนี่ยบางทีอะเหมือนเราจะไม่ได้ยินหรอก ครับ แต่ที่จริงอะมันขาดไปไม่ได้ มันคือ เดี๋ อั ยว ตรส ใช่ เมื่อกี้บอกว่าเสียงพวงมาลัยยังต้องมีเสียงเลย มันมีเสียงด้วยเหรอพวงมาลัยเนี่ยเว มี ลา ก็ หมุน เวลาเราจับพวงมาลัยอย่างเงี้ยครับ อ๋อมันจะมีเสียง จับจึบ คือบางทีอะเราอะไม่รู้หรอกว่ามันคือเสียงที่ถ้าเกิดไม่มีมันจะเหมือนขาดอะไรไป มันจะเป็นยังไง มันจะเป็นยังไง มันมีความสำคัญในการที่สามารถเล่าเรื่องราวได้ แล้วก็ช่วยเสริมอารมณ์ให้กับเรื่องนั้นๆนะครับ ยกตัวอย่างฉากหรือว่าอะไรที่มันแบบ อย่างสมมุติว่า เออ ผมโกรธ อ่ะ โกรธมาก จังเลย คนที่วางแก้วเวลาโกรธกับคนที่วางแก้วปกติก็จะไม่เหมือนกัน อย่างของผมเวลาวางแก้วปกติก็อย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าตัวละครโกรธอยู่แล้วผมทำแบบ นี่ไงว่าแล้ว อ๋อ คือ เสียงมันก็จะดัง คือมันอ่ะ คือปกติเราจะนึกว่ามันเป็นเสียงที่แบบมาจากเวลาตอนเขาเล่นกันอะ ครับ แต่ที่จริงมันไม่ใช่ใช่ไหม ครับ อ๋อ มัน เป็นเสียงที่เรา มันทำ ต้องทำ ใช่ โอ้โห แล้วทำไมอ่ะในกล้องมันไม่สามารถที่จะเก็บบันทึกเสียงได้เหรอ ส่วนใหญ่เวลาที่ทำเนี่ยครับเขาจะเอาเสียงไดอะล็อกหมายถึงว่าเสียงพูดของนักแสดงให้ชัดที่สุด เพราะว่ามันแก้ยากไงครับ อ๋อ ครับ แต่อันอื่นอ่ะมันมาใส่เสริมได้ ใช่ โอ้โห เนี่ยวันเนี้ยจะทำการแสดงที่โรงเรียนไปสอนเด็กหน่อยได้ไหม ได้ เด็กหน่อย ได้ แล้วไปเรียนเพิ่มที่ไหนได้มั้งไหมอะ ก็ปกติไม่ก็คือจริง ๆ พวกนี้มันทำเองได้ครับก็ อ๋อ คือ เรา เรียน สามารถเรียนรู้ของเราเองได้เลย ใช่ก็คือมีไมค์มีเครื่องอัดเสียง แล้วก็ลองไปอัดไปทำดูแล้วก็เอามาใส่ในหนังที่ตัวเองทำได้อะไรอย่าง เมื่อ เงี้ย กี้บอกว่าลองไปทำดูถามจริงลองผิดลองถูกมากี่ปีแล้ว เออ ก็ 4 ปีแล้วครับ 4 ปีเหรอ 4 ปีเล่าให้ฟังหน่อย แรกๆจนมาถึงวันเนี้ยมันชำนาญขึ้นยังไง มั่วขนาดไหนจนกระทั่งเก่งขนาดไหน รู้ แล้ว ได้ยังไงว่า วันแรก ต้องใช้อะไร วันแรกอย่างวันแรกหนังมันความยาวประมาณชั่วโมงครึ่งอะครับ ครับ แล้วผมต้องทำเสียงเท้า คือในภาพยนตร์เนี่ยมันก็จะมีเสียงแบบเสียงแก้วเสียงนู่นเสียงนี่เสียงเท้าเดินเสียงจับตัวอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ องค์ประกอบมันก็จะเยอะ แต่วันแรกที่ผมทำคือเสียงเท้าอย่างเดียว ผมทำได้แค่ 12 นาทีในหนังนะครับ ผมทำไป 12 ชั่วโมง เฮ้ย เสียง ทำไมมันใช้ เสี ก ยง ระ แบบ บวนการนานขนาด เวลาเราได้ นั้น ยินเสียงเท้าเดินเนี่ยปกติกรับกรับคือเวลาถ่ายมามันไม่มีหรอก ใช่ จริงเหรอคะ ครับ ต้องทำให้มัน ทำไมมันนานทำไมมันนาน ก็คือกว่าจะได้ตรงก้าวที่แบบตัวละครเดินจริง ๆ กว่าเสียงมันจะได้อะไรอย่างเงี้ยครับมันคือรายละเอียดมันเยอะ ที่แสดงว่าต้องใช้จินตนาการสูงมากเลยนะ ใช่ครับ ยังไงแล้วรู้ได้ไงว่าเสียงที่ทำไปผ่าน ใช่ ไม่ผ่าน เออ ส่งเขาก็บอกได้ไม่ได้อะไรเงี้ยเหรอ ก็คือคนที่เป็นโฟลี่เรคคอร์ดิสก็คือคนอัดนะครับเขาจะคอยช่วยฟังด้วยว่าอันนี้มันได้แล้วอันนี้มันไม่ได้หมายถึงว่ามันอยู่กับภาพได้ไหมอะไรอย่าง อ๋อ เงี้ย เฮ้ยชอบเสียงแบบเนี้ยปกติสมัยก่อนเคยเล่นดนตรีมาก่อนป่ะหรือว่าแบบ เคย เฉพาะสดอ๋อ เคยครับเคยคือตอนเด็กๆ เรียนดนตรี แล้วก็สนใจทางด้านเสียงมาจนถึงเข้ามหาลัย อ๋อนี่ไงคือ มี เขา ต้น มี ทุน ความ มาดี สนใจทางด้านเสียง หูดีอ่ะแล้วเรารู้ได้ยังไงว่ารองเท้าแบบเนี้ยต้องเป็นเสียงแบบนี้ หรือว่ามันต้องใช้ของจริงเหมือนกับในฉากในหนัง ใช้ของจริงไม่ได้ครับบางทีของจริงเสียงไม่โอเค อ้าวเหรอ ใช่อย่างบางทีอย่างรองเท้าในของพี่ตูนอย่างนี้ครับที่เขาใช้วิ่งเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกเสียงมันไม่เพราะอะครับ อย่างในก้าวคนละก้าวอะเหรอ ใช่ครับ ทำเสียงเหรอ ใช่ คะ อ้าวเดี๋ยวพี่ตูนวิ่งนี่ต้องมีเสียงพี่ตูนวิ่ง มี เพราะ คบ ว่าไมค์ไม่ได้จับที่เท้าจริง เสียงยางรองเท้าเนี่ยนะเกือบกึบ อ่ะแล้วคุณใช้อะไรท ก็ใช้เป็นรองเท้าเลยครับแต่เลือกรองเท้าที่มีความหนาหน่อยให้มันให้คาแรคเตอร์ของพี่ตูนเขาดูหนักแน่น ำโอ้ย
มันต้องคิดไปถึงคาแรคเตอร์ตัวละครเลยนะ นี่รายละเอียดนะ ใช่ความละเอียดของพื้นที่มันสกปรกมากน้อยขนาดไหน อันนี้ ยาก คุณผู้ชมห ยาก ลายๆคนอาจจะเคยได้ชมกันแล้วหนัง 9 คนละ 9 ของพี่ตูนฮะที่เพิ่งฉายอยู่ เอาหนังดังๆบ้างสิ อ้าว หนังแบบอย่างอะไรดีอะแฮร์รี่พอตเตอร์ก็ได้หรือว่าอะไรที่เคยทำที่ เคยทำ เป็น แนว ดังๆอะ พรจากฟ้าครับ โอ้ หนังไทย ครับพรจากฟ้าก็ทำบอดี้เปอร์คัชชันไปด้วย โอ้ อ๋อที่เขาตีตัว จำได้ แดงร้อนอย่างเงี้ยใช่ไหม คืออันนั้นอ่ะไมค์มันไม่ได้จับตอนที่เขาตี เปล่าครับ แล้วคุณทำไงอะ เออ ก็ยืนแล้วก็ตบตัวตามที่เขา ก็ต้องมาซ้อม ใช่ ซ้อมใหม่ ใช่ เฮ้ยโชว์หน่อย โชว์หน่อยมา เจ๊ จำไม่ค่อยได้ เจ๊ ลองดูลองดู มันจะเป็นทรงๆหน่อยอ๋อแล้วก็จะมี แต่คือเหมือนเราต้องมาบันทึกเสียงเขาเรียกว่าเสียงร่างกาย คือทำเหมือนกับที่ตัวละครทำเลย ใช่ค อะ รับใช่เพราะว่าคือดนตรีช่วงนั้นต้องทำมาใหม่ แล้วทีนี้คนทำดนตรีเขาอยากได้ความเป็นธรรมชาติของการตบตัวอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยต้องให้เราทำใหม่ อันเนี้ยดูยากนะ เคยเจอยากกว่านี้ป่ะ เคยเล่าให้เราฟังหน่อยอยากรู้จัง ความยากจริงๆก็คือเป็นเสียงน้ำแข็งครับ เจ๊ไปเอาน้ำแข็งมา ยังไงอ่ะ คือ เรา ปกติ ใช้อะไรทำ ปกติน้ำแข็งเนี่ยก็ใช้น้ำแข็งจริงได้ใช่ไหมครับ เออ หรือว่าเราก็จะเมคอย่างอันเนี้ย ใส่แก้ว ผมเอาอันเนี้ยมาทำเสียงน้ำแข็ง เดี๋ยวนี้มัน ใช้ไฟ ใส่ แช็ก เดี๋ยว ทำเสียงน้ำแข็ง น้ำแข็งของเจไหมหลังร้านก็มีเอาไหม ไม่เอา ไม่เป็นไร อยากดูที่เขาทำ เอาใช้อันนี้ได้ อ่ะ ลองฟังดูนะครับ ค่ะ เฮ้ยอีกที ชอบชอบชอบ หลับตาฟัง เนี่ยนะ อ่ะ ครับ เฮ้ย เหมือนมาก ต้องหลับตาแล้วฟังนะ แล้วก็ เหมื ใส่ อน เสียงน้ำไป เฮ้ย เฮ้ย เจ๋งอ่ะ เดี๋ยวก่อนอะไรเข้าฝันบอกหน่อยว่าแบบไอ้เนี้ยมันทำได้รู้ได้ไงอ่ะ ก็สังเกตแหละครับ บางทีแบบอย่างตอนกินน้ำผมเผลอทำไฟแช็กตกลงไปในแก้วแล้วเสียงมันเหมือนน้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ยครับ เฮ้ยแกต้องเป็นคนช่างสังเกตมากแกไม่ควรมาอยู่แถวนี้แกไม่ควรจะมาอยู่แถวนี้แกเลิกกลัวแกแล้ว เวลาเมาส์กันกับเพื่อนอยู่ในวงเนี่ย ครับ หูเนี่ยเหมือนเรดาร์ในหนังเลยใช่ไหมคือกลางรับเสียงทุกอย่าง ใช่ ใช่ไหม ใช่ครับใช่ ถามจริงอันนี้ไม่ได้ไปก๊อปใครเข้ามา ก็บางทีเขาก็อย่างบางตอนที่ผม เออ ทำงานผมก็จำเทคนิคมาจากคนที่ทำก่อนหน้านี้แล้ว มีแรงบันดาลใจต่อๆกันมา ใช่ เคยค้นพบอะไรเองแล้วแบบอันเนี้ยว้าวสุด คนพบอะไรเองแล้วว้าวสุด แบบโอ้มันทำเสียงนี้ได้ด้วยเว้ยอะไรเงี้ย เป็นเสียงลิ้นงูครับ ลิ้นงูแบบแพรวออกมานะ ลิ้นงูที่แบบแลบลิ้นออกมา ยังไง แล้วก็อันนั้นใช้เป็นผ้าชามัวมาเปียกๆแล้วก็สะบัดครับมันจะเป็นเลเยอร์ของเปียกแล้วมันก็ต้องสะบัดได้ ครับ ด้วย คือผ้าชามัวเนี่ยมันเป็นผ้าที่มันมีน้ำหนักแล้วมันก็ดูดซับน้ ใช่ ำแบบเวลาพวกคาแคร์ใช้ ใช่ มันไม่ใช่เหมือนผ้าขนหนู ครับ เออ งานไองานพวกนี้มันก็ต้องแบบมีของมีอุปกรณ์ทำไมไม่ใช้พวกซาวด์เอฟเฟกต์อะคะง่ายดี ซาวด์เอฟเฟกมันจะมีความเป็นคอมพิวเตอร์ครับ มันจะดูไม่ธรรมชาติอย่างของเราอย่างเงี้ยสามารถ acting ได้ว่าแบบบางที ไปตาม เราต้องไปนั่งหาเสียงน้ำแข็งลงที่แบบมันต้องซิงก์กับตัวละครว่าเขาใส่ยาวใส่สั้นขนาดไหนอะไรเงี้ยครับอย่างของเราเงี้ยถ้าสมมุติว่าเรารู้ว่ามันใส่2ก้อนแล้ว แล้วมีอีกก้อนหนึ่งตามอย่างเงี้ยก็มันก็จบเลย ก็จบเลย ครับ รายละเอี เฮ้ย ยดเนาะ มันคือศิลปะนะ แบบ อาชีพเนี้ยประเทศไทยมีคนทำเยอะไหมอะ ก็น่าจะสัก10 คนได้อยู่ครับ ไม่ได้กี่คนเองเหรอ ครับ แล้วที่เมืองนอกอ่ะ เมืองนอกอ่ะ ที่เมืองนอกน่าจะเยอะอยู่ครับ แต่ว่าเขาก็ทำคล้ายๆกันอย่างนี้หรือเปล่าคะเขาทำเหมือนกันไหม ใช่ครับทำเหมือนกันครับ ทำไมถึงอยากทำอาชีพนี้คะ ก็สนุกครับทำไปเรื่อยๆเรารู้สึกว่าชอบ แล้วก็บวกกับความที่เราเป็นคน alert แล้วก็สนใจเรื่องดีเทลรายละเอียดต่างๆอยู่แล้วเนี่ย เฮ้ย พอทำไปมันก็ยิ่งสนุก เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวเราไปช่วยกันหาของรอบๆตัวมาลองทำเสียงกันดีกว่าให้คุณบิ๊กสอนไปหาของก่อน ไปค่ะคุณบิ๊กอยู่นี่ค่ะเดี๋ยวไปหาเองค่ะ พิเศษเฉพาะแฟนๆ รายการเช้านี้มีแต่เรื่อง เพียงร่วมสนุกง่ายๆกับเราโดยอินบ็อกซ์มาที่ Facebook เช้านี้มีแต่เรื่อง เฉพาะ 2 ท่านแรกเท่านั้น รับไปเลยเสื้อยืดสุดเท่จากร้าน 8080 คาเฟ่จำนวน 2 รางวัลละ 1 ตัว เช้านี้มีแต่เรื่องเช้านี้มีแต่เรื่องเช้านี้มีแต่เรื่อง
จ๊ได้อะไรมานี่ดูของผ เต็ม ม เลยเต็มเลย เจ๊เลย นี่ ได้อะไรมา ได้อันเดียวปาก โอ้ กา ยสบายมากนั่งเลยนั่งเล ร้าย นก็มีอะไรแบบนี้อ่อนๆอย่างนี้นะ นั่งหลับตาเลยดีกว่า แล้วเดี๋ยวมาทายกันว่าเสียงที่คุณบิ๊กทำอ่ะเป็นเสียงอะไร เอางี้ถอดแว่นเลยดีกว่า จะได้มองไม่เห็น เออ เกี่ยว หลับ ไหม ตา ล่ะ หลับตานะหลับตานะอ่ะคุณบิ๊กโชว์ดิอะไรก่อนก็เสียงอะไร ยังนะคะยังไม่มีนะคะ หยิบก่อน เอานะพร้อมยัง ครับ โอ้แบบหาของแค่หรอหรืออะไร ไม่ใช่เสียงอะไรถ้าเผื่ออยู่ในหนังน่าจะเป็นเสียงอะไร ขออีกที มาเป็นจังหวะขนาดนี้ ม้าเหรอรถม้า ใช่ครับ เสียงเกือกม้าเวลาวิ่งบนถนน มา เป็นแบบเป็นอันมา สนุกจังเลย ผ่านมา อ่ะในโชว์อุปกรณ์นี้ว่ามันคืออะไรบ้างเนี่ย ไปเอาอะไรมาเนี่ย มันก็เป็นเหล็กแล้วก็กรประตูบ้างเอามาผสมกัน อ๋อ เฮ้ยเอาเสียงอื่นบ้างเอาเสียงอื่นบ้าง หลับตา บ้าง ก่อน สนุกเหรอ เก่งนะเนี่ยเก่งนะเนี่ย อันนี้ก็เป็น ดาว อุปกรณ์หนักทั้งนั้นเลย เฮ้ย อันนี้ง่ายเลย ง่าย เออ สอนเลย เอาใหม่1 2 ไขประตู โอ้ไม่ใช่ ขึ้นนกขนาดนี้ เป็นเสียงปืนครับ เสียงเวลาชักแม็ก ตกรอบโอ้ย ลองเล่นไหมล่ะ เอาเลยไหมล่ะ ลอง เราเอง เร็วอ่ะ ได้ครับอันนี้แล้วกัน ยังนะยัง พร้อมนะครับ เฮ้ย เสียงเหมือนอะไรกระพืออย่างนี้ป่ะ ครับใช่ โอ้โห นกกระพือปีก อ๋อ เย้ทำมาจากอะไรพ่าเย้อ่ะอีก งานเจ๊บ้าง เจ๊เล่น มาห้ามมอง ยิ่งพังอยู่ 1 2 อะไรเดียเสียงเหมือนแบบหญ้ายอดหญ้าหรืออะไรอย่างงี้ป่ะ ใช่ครับใช่ มันคือเสียง เป็นเสียงไฟไหม้ครับ อ๋อ คือถ้าเกิดมีภาพด้วยมันถึงจะชัดเจนมากๆ เรานึกถึงไฟไหม้อย่างฉากแบบกรุงศรี ใช่ แล้วมันจะมี ไฟไหม้หญ้าไฟไหม้ฟาง นู่นนี่นั่น เจ๋งจังเลยเนาะเนี่ยถ้าเผื่อเราใช้จินตนาการเบื้องบวกกับภาพเข้าไปนะ มันเป็นเทคนิคที่แบบน้อยคนจะทำได้อะเฉ อย่า พาะ งเงี้ย มากเลย ถือว่าเป็น อะ งานเฉพาะตัวที่ใช้ความสามารถเฉพาะตัวเป็นเรียกว่างานยูนิคคนเรียนแบบยากอันนี้อีก จริง สอดคล้องกับที่อาจารย์ แถม ในวัดเขา ทำยาก พูดเลย ด้วย ว่าธุรกิจสมัยนี้บางทีคนชอบเรียนแบบกันเยอะไปลองดูกัน มาประมาณนี้ธุรกิจ ระหว่างไม่เหมือนใครกับเห็นใครทำอะไร ฉันก็ทำตามบ้าง อันไหนเนี่ยจะทำให้เราขายดีหรือรวยใช่ไหมฮะ อันนี้ก็ตอบแบบเฉพาะเจาะจงไม่ได้ มันมีทั้งสองประการนะฮะ บางคนเนี่ยเป็นคนริเริ่มนะฮะสินค้าเลย แต่ว่าสินค้าตัวนั้นผลิตภัณฑ์ตัวนั้นแบรนด์นั้นเนี่ยมีลูกค้ามีความต้องการ ทีนี้คำถามว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดว่าฉันคิดไม่เป็นทำยังไงถ้าฉันคิดไม่เป็นเห็นเขาทำอะไรแล้วทำอย่างนั้นบ้างท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่าในบ้านเราเนี่ยมีธุรกิจหนึ่งที่จะมีคนเนี่ยทำเยอะนะแล้วก็เจ๊งเยอะที่สุดเลยนะฮะเรียกว่าธุรกิจร้านกาแฟจบมาแล้วก็อยากเป็นเจ้าของร้านกาแฟสวยๆนะเราก็นั่งคุมร้านกาแฟนั่งอยู่กับลูกค้านะฮะแฮปปี้ปรากฏว่าธุรกิจร้านกาแฟเจ๊งมากที่สุดนะฮะก็นี่ไงทำตามเขาทีนี้คำถามก็คือว่าทำตามเขาเนี่ยทำยังไงให้นะฮะเราอยู่รอดก็ต้องแตกต่างไงสมมติว่าทำร้านกาแฟนะฮะท่านก็ต้องทำร้านกาแฟให้แตกต่างมีคนถามว่าแล้วแตกต่างทำยังไงให้แตกต่างท่านก็จะต้องเริ่มต้นที่กลุ่มเป้าหมายของท่านก่อนลูกค้าที่เป็นลูกค้าหลักว่าลูกค้าหลักของท่านเนี่ยให้คุณค่ากับอะไรดังนั้นถ้าท่านผู้ชมทำในสิ่งที่อื่นทำเนี่ยท่านต้องทำแตกต่างท่านต้องหาแนวความคิดให้ได้นะอย่างบ้านไร่กาแฟตอนนี้ก็ค่อนข้างจะหายไปเยอะพอสมควรเนี่ยนะฮะเขาก็เป็นกาแฟสด
แรกที่อยู่ในปั๊มน้ำมัน เห็นไหมฮะ แต่ท่านผู้ชมเวลาท่านไม่จำไว้ว่าท่านไม่จำเป็นต้องเป็นคนแรกที่ทำธุรกิจนั้นถึงจะเกิดและเติบโตได้ ท่านจะต้องหาแนวคิดที่ตรงกับกลุ่มเป้าหมายว่าเขาต้องการไหม 3. ท่านต้องจำไว้นะครับว่าเวลาท่านทำอะไรแล้วติดตลาดปุ๊บจะมีคนเรียนแบบทันที ท่านต้องปรับและพัฒนาตลอดไม่อย่างนั้นท่านจะเป็นแค่คนที่เคยประสบความสำเร็จครับ เห็นไหมดูนี่นะ เออ ชอบไหมถ้าชอบเนี่ยนี่เลยเอาบงเอาเบอร์กันไว้เลย ขอที่ติดต่อหน่อย ขอที่ติดต่อเดี๋ยวจะได้เรียกมาสอนเด็กๆหน่อยที่ ก็ติดต่อผ่านทาง Facebook ก็ได้ครับ สุภวิทย์ โพวิจิตรเป็นชื่อเป็นภาษาอังกฤษครับ สะกดไงครับ S U P A W I T ครับ สุภวิทย์ แล้วก็ ครับ B H O V I J I T R A ครับโพวิจิตร คือชื่อนามสกุลมาถูกกด Facebook เป๊ะเลยเนี่ยแล้วส่ง ใช่ direct message หรือ ไป ติดต่อ หา ที่บริษัทกันตนา ได้ตามที่ขึ้น แต่ นะ ความจริงเนี่ยก็เอาซ้อมกันเลยก็ได้นะตอนเนี้ย ขอคำปรึกษาหน่อย เมื่อกี้เจ๊ทำไม่เหมือนเพราะฉะนั้ คน รับ ลองส่งท้ายด้วยเสียงการฟันดาบสิ ได้ สิ มา ว่ามัน ได้ จะ ครับ เป็นยังไง ไหน เอายัง ครับ นักแสดง ไป พร้อม พร้อมนะ 5 4 3 2เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเหมือนจริงอ่ะเฮ้ย1 2 3ไปเฮ้ย บางคนแพ้ข้าวสาลี อีกคนก็แพ้ผลไม้ นี่แพ้กันตั้งแต่ยังเป็นเด็กทารกแบบนี้ก็เริ่มเครียดแล้วสิคะทำไมเด็กสมัยนี้ถึงได้แพ้กันเยอะจัง บอกเลยว่าคุณหมอมีคำตอบค่ะ ติดตามได้ในเช้านี้มีแต่เรื่องพรุ่งนี้จ้า